สวัสดีครัสบวัสดีครัครับบยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่พวกเราชาแนลแฟนบอยจ้าคลิปนี้รีแคปจากเมาท์มอยกันนะจ๊ะกับเรื่องนี้เงาใต้พระจันทร์มูนแชโดว์EP หนึ่งอ่าอืมเป็นยังไงมาบ้างกับ EP นี้เปิดเรื่องมาอีพีนี้สุดถ้าพูดกันตามตรงคือเหมือนปูตัวละครของเคเนาะชื่อเคเนี่ยไหมนะไม่ไม่ใช่ทีเคค่ะค่ะคีทีค่ะ เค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 คือเรื่องมินั่นอีกสเตอร์คิวค่ะเคหรือเหมือเคนปูตัวละครคีเลยเคของอีที่พีเป็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนกับจัเคนค่ะ อันนั้นพี่เคเนาะคือเหมือนปูตัวละครคีมาให้เรารู้เรื่องตัวละครนี้โดยเฉพาะเพราะว่าอืมเด่นสุดเนาะเป็นการปูเรื่องของตัวละครเด่นที่เด่นสุด เพอืมราะตัวอื่นเนี่ยเรายังไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังเนาะยิ่งโดยเฉพาะตัวน้องฟิล์มมาไม่รู้อะไรเลยอ่ะอืมเออยังไม่รู้อะไรเลยรู้แค่ว่ามันถูกกินอาหารร้านนั้นชอบกินอาหารร้านนั้นแค่นั้นส่วนตัวของคุณจันกับคุณซันก็คือรู้แค่ว่าเป็นฝาแฝดกันเป็นฝาแฝคนหดนึ่งเป็นดาราอีกคนหนึ่งก็ทำงานบริหารไปแค่นั้นอืมไม่ได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังอันนี้คือเริ่มของฝั่งคีเราเริ่มรู้นิดแล้วเนาะว่านางมีทิกเกอร์อะไรเกี่ยวกับที่บ้านไม่รู้สักแต่อย่างหนึ่ง ไม่มีปัญหาชีวิตเนื่องจากว่าแค่บอกแค่สันรู้ว่านามสกุลอะไรก็ซัมบ o ดี้ทันทีเออแค่มูนแสดงว่าเอ้ยแค่คือจันทร์ดิจันอืคือคือมอาจจะแบบว่าอะไรเขาเรียกอะไรนะไม่ได้มาเพื่อหาผลประโยชน์ไม่ได้ใช่เข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์แต่แบบอาจจะก็ก็เฮ้ยคือบ้านมีเรื่องรวยอยู่แล้วอะไรนะอืมไม่เออก็อย่างที่นางบอกไงนางไม่ได้ต้องการเงินนางไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินไงอืมก็นางบอกแล้วไงดูคอนโดเออด้วยค่ะนางบอกแล้วว่านางอยากจะดูคอนโดใกล้ชิดกับคนที่เคยช่วยชีวิตแค่นั้นแล้วไม่ก็หรอกคือเป็นรักแรกของนาง ตอนแรกถ้าแค่พูดเฉยๆอาจจะไม่เชื่อไงอ่ะ สาเหตุที่ยอมมาคอนโดอาจจะอยากมาดูด้วยก็ได้ว่าเป็นยังไงนะสภาพอะไรอย่างเงี้ยอืม ก็ด้วยแบบก็เลยพอมาดูแล้วโหก็คือไม่ถ้าเราน้อยนะเนี่ยถ้าเราเทียบกับไม่ตอนที่เราน้อยค่ะดูเทรลเลอร์เนาะมันกลายเป็นว่าคนละเรื่องกับที่เราคิดตอนเทรลเลอร์เราจะคิดว่าบ้านของคีอ่ะไม่มีเงินเลยต้องมาเล่นดนตรีกลางคืนเพื่อหาส่งตัวเองอะไรแบบนี้เนาะเราก็เดากันไปในเวเราจงนั้นตอนแรกจินไปแบบนั้นพอมาเริ่ม EP 1ปุ๊บอ้าวไม่โอ้ใช่นี่โหว่าบ้านมีตังค์นะอันนี้เป็นแค่เออาชีพอเขาเรียกอะไรนะเหมือนทำตามเหมือนอินสปิเรพี่เหมือนพี่พีชันทอ่ะเหมือนพี่พีทอ่ะ ก็เป็นงานอดิเรกเอออ่ะแค่งานเออดิเรกอของฉันน่ะอะไรพี่อย่างเงี้ยพี่จะเข้ากรอบไหมอะเรื่องเนี้ยดูดูแล้วดูไม่น่า แล้วน่าจะเป็นคนดีนะรอบเนี้ยน่าจะเป็นคนดีจริงๆเลยว่ะรอบเนี้ย เราแอบถามพี่ฝนได้ไหมพี่ฝนจะจับใส่กรอบปะ โอ้ยแต่พอพูดถึงแล้วอะเออดูแล้วมีกลิ่นอายของพี่ฝนเหมือนกันเนาะไม่ใช่มันกินอายมันจับครับพี่ฝจับนเถอะ ได้มันจับได้เลยอะสมมติถ้าตอนแรกเราไม่รู้ว่าเป็นพี่ฝนอะเราก็จะจับได้จากพวกเพลงจากบรรมุมภายากาศใพดแล้วก็ๆอะไรอย่างเงี้ยซีนารีซีนิกรวมมีควาอืมพี่ฝนมอยู่ใช่ใช่อืมแล้วน้องๆเล่นแล้วก็ภาพกันดีเออลดเล่นจังเลยอะเปลี่ยนไปจากเรื่องก่อนๆทุกคนเลยอ่ะอืเรื่องเนี้ยมเล่นเลิศมากอ่ะดีไซน์ตัวคือละครกันคนละแบบไปเลยอ่ะแบบคือคีฟเก่งเลิร์ดได้เก่งมากโอ้โหบอนนี่คือโตเป็นคชนละมคนกันเลยอ่ะกับเอบอนนี่ที่อผ่านมาชคือแบบมทั้งการแสดงของบอนนี่ชมทั้งบทเลยอะอืมไดอะล็อกคือแบบทุกประโยคนางคือโอ้โหจะจีจู่โจบอะไรมเนาะทุกประโยคสรุปคือทุกประโยชน์คือการถ้าจู่โจม ไม่หลงคงตายอ่ะเอาจริงมันจะด้วยแบบเสถ้าไม่น่ห์ของใช่คนใจแข็นางด้วยอะงอะเนาะถ้าก็ตาเป็นคนใจแข็งยคือตายจริงเอาดีโอ้โหแบบทุกเคสทุกการเลยเหอะแบบพูดคือแบบเอโอ้โหอ การเยื้องย่างทุกอย่างมีเสน่ห์ไปหมดๆการชะสะบัดผม้อยชะมายมสายตาเสอะไรยผเนี่ยมนะทุกอย่าอย่างที่หนูบงเลยอะ อกอ่ะที่นางนั่งแล้วนิ้วนางแบบคือนางยั่วยวนแม้กระทั่งนิ้วของนางอ่ะถูกันไปถูกันมาแบบคือเลิศอ่ะ
เลิศในการที่เออ นั่งเท้าคางแล้วมือนางมันไถกันไปถูกันมาสีกันไปอย่างเงี้ยแบบเก่งอ่ะเออแล้วทุกครั้งที่นางเหมือนพูดแล้วให้อีกฝ่ายหนึ่งคิดหรือตัดสินใจนางจะชอบเท้าพางแล้วแบบโพสให้ดูโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหคือออกแบเอาบดีไซจริงน์ได้เลิศๆดีไซน์ออกมาแล้วมีความ attractive มากมีความดึงดูดมาก อืมอืแล้วแล้วมแล้วโพสเจอร์คือเขาจะมาทุกในทุกประโยคของการพูดจะมี body language ตามมาด้วยซ้ำเข้าไปเลย อืมซึ่งมันจะยิ่งดึงกลับเข้ามาใหญ่เลยคือเราดูออือกตั้งแต่แรมกเลยเห็นไหมล่ะที่บอกว่านางเป็นคนเจ้าชู้อ่ะเออคือนางเล่นให้เราดูออกเลยว่าอียายผู้หญิงคนนี้คือเจ้าชู้อ่ะอืมแค่เห็นครั้งสายเดียวอ่ะตามันฟ้องแค่เห็นครั้งเล่นเดียวที่ไปเจอน้องฟิล์มอ่ะไปเจอตัวละครน้องฟิล์มอ่ะแล้วมันเล่นเหมือนกับมีความรู้สึกจากอินเนอร์ด้วยนะมันไม่ใช่แบบว่าแค่ต้องทำให้รู้สึกแต่แบบบางทีคือด้วยสายตามองปึ้งเข้าไปปุ๊บอะรู้ทันทีอะแบบเฮ้ยเลยเหรอประอืมมาณนี้เลยอะ อืม ชมเลยอ่ะโคแล้วตุดตรเจ๋งเลยอ่ะแล้วน้องฟิล์มก็โอ้โหสวยมีความแบบขึ้นเยอะมากย่าจริงนางดูแบบมีความแกลมอสอย่างเออรุนแรง เออคือโพมีสเจอร์ความดูดูนะโกยดูเตอแพร์อ่ะงอ่ะโพสเจอร์ตอนที่นั่งอยู่แล้วก็ไปบอกที่มองไปมองมามองไปมองมาแล้วดูนั้นนั่งหลังตรงเดี่ยวแล้วโพสเจอร์คือแบบสวยมากแล้วแบบจริงจริงมันเป็นคแล้วนที่เฟลิร์ตจิตรชาใส่ญกันน่ะมันเป็นคนที่เฟลิร์ตใส่กันน่ะจริงโคจริงตรเจ๋งเลยอ่ะดีไซน์มาแบบโอ้อืมอืมแล้วนางดูอินเตอร์อ่ะนางมีความแบบ ผิวสีน้ำผึ้งแล้วแบบอย่างเงี้มีความเป็นโมเดยคือลมีความเอเป็นนางโมเดแบบลนางแบบจริงโอ้โหต้องชมเลยมันอ่ะนี่ก็เหมาะกับต้องชม ที่จะเป็นแบบที่เราดูที่เราดูตัวเทรลเลอร์อะเหมาะกับที่จะเป็นแฟนเก่าแล้วเหมือนว่ามีความสัมพันธ์อยู่ในแก๊งเนี้ยคือมันต้องคนางดูนเนี้ยแล้วนางรวยอ่ะดูแล้วแกผู้ลมรากอ่ะอืดูแล้วมรวยอ่ะดูแล้วจบนอกอ่ะดูแล้วเรียนผู้รากอินเตอมากดีร์มาแต่เด็กอ่ะอะไรอย่างเงี้ยดูตั้งแต่อนุบาลน่ะตั้แสดงแต่เรียนองว่านุบาลมาขอเดาก่อนเลยว่าน่าจะชื่อเจใช่หรือเดาไม่ก็อาจไว้ก่อนจะเป็นชื่อเขาเรียกอะไรนะที่เมมไว้อาจจะเป็น เจ ใ AKA ดอ่ะอาจๆอะไรจะไม่ได้อย่างเงี้ยชื่อเจตรงๆก็ได้ไงหมายถึงว่าชื่ออาจจะที่เมอ๋อต้องมีแบบมไว้อ่ะ อะไรอย่างเงี้ยแจ็คเงี้ยเหรอหยุดค่ะ ประมาณนั้นประมาณว่ามีชื่อเล่นจริงๆอีกชื่อหนึ่งแต่บิวส์แต่ว่าน้องฟิเมมล์มเหรอเดี๋ยวเธอเมมไปแค่คำว่าเจเมมไปแค่ตัวเจอะไรอย่างเงี้ยเอออ๋ออันนี้คือส่วนตัวลุงคิดแบบนั้นนะอืมอ่ะ อันนี้ก็ตัวละครของน้องฟิล์มอืมเอมมี่บ้างเอมมี่ที่เซอร์ไพรเขาเล่นได้ดีส์เรื่องนี้เซอร์ไพรเซอร์ไพรคือส์ดับเบิลแคที่สุดคือสแฝดเซอร์ไพรส์ดับเบิลแคสเรื่องการเล่นเป็นแฝดเพราะว่าไม่ในไพลอตในไม่เทรลเลอร์มีอะไรเลไม่มียหลุดออกมาเลยนะว่ามีฝาแฝดจริง แต่พอมา ก็ EP 1คือเปิดตัวเลยว่ามีแฝดอย่างนี้เลยแล้วแบบเล่นยังไงวะแบบขาดเลยอ่ะคนละคาแรคเตอร์คนหนึ่งสวยคนหนึ่งล้อหล่ออ่ะเนานี่ะความยากของการถ่ายซีนนี้เนาะคือเอเอมมี่อจะต้องเล่น2 รอบใช่ในซีนเดียวแล้วก็น่าถูจะเป็กนในวันเดียวกันเพราะว่าถูกโลนึงเขาจะต้องใช้แบบเก็บทีเดียวเนาะอืมตามที่เรารู้มาเนาะว่าเวลาเขาเก็บโลอะไรเงี้ยกองถ่ายเขาจะเก็บโลทีเดียวโลเนี้ยถ่ายทีเดียวรวดเดียวให้หมดอืแล้วซึ่งพอมันเป็นม2 ตัวละครอย่างเงี้ยเอมมี่ก็คือต้องถ่าย2 รอบ แล้วก็ต้องจินตนาการไปว่าเอมมี่คนนู้นคุยอะไรกับเอมใช่มี่คนนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วิ่งไปใส่วิกผมยาวเออแล้วก็มาแล้วแบบก็ต้องเอ็กเพรสตัวเองออกมาว่าตอนนี้ฉันคือซันนะแล้วอืมฉันต้องเล่นไม่ใช่เป็นแบบไหนตอนนี้ฉันคือจันนะฉันต้องอืเล่นมเป็นยังไงอะไรเงี้ยเก่งมากนะแล้วคือ2 ตัวเนี้ยที่เราเห็นชัดเจนเลยคือบุคลิกต่างกันคนละขาดคนละขั้วเนาะคนละแบบคนละขั้วอีกคนนึงคือดูแบบว่าสดใสมาก สดใสหวานอินโทรสดใสเวิร์ดกับเอ็กหวานโทรเนาะเฟรเวิร์ดนลี่คิดอะไรง่ายอย่างเงี้ยสมกับที่เขาเป็นศิลปินเลยเนาะเป็นดาราๆอืมอย่างเงี้ยเขาก็ต้องแบบว่าเอ้ยคุยเขาเป็นเก่งซันนู่นนี่เนี่ยนี่
เออแต่พอพระอาทิตย์มาเอมหมีเอ้ยไม่ใช่เอมหมีแต่พอมาจันทจันทร์ร์ปุ๊บก็คืออาจจะมีความแบบจันทร์เดือนอินโทรข้างแรมด้วยไม่อินโทรใช่จันทร์ข้างเวิร์ตขึ้นเป็นพระจันทร์เนาะที่พระแบบอย่าอยู่ยุ่งกับในความจันทร์ข้างมืแรดมอ่ะก็คืออย่ายุ่งกับฉันดูแบบเยอะนะเออดูแบบฉันอยากอยู่คนเดียวมากกว่ามันดูนิ่งดูอืมีอะไรมดูลึกลับดูมีเอะไรให้ดูออมีอะไรให้ต้องแงะอ่ะถ้าไม่เอแงะเราจะใส่ไม่ออินอะตัวละครเนี้ยใส่พอจะเท่คือใส่เบรเซอร์แล้วเท่เลยแต่ในเบรเซอร์นั้นหารู้ไหมว่าคือซีทรูพอถอดออกมาโอ้โหเนาะถอดออกมา คือ โอ้โหมันซ่อนทุกอย่างอยู่ข้างในแบบ ในความเท่นั้นมันมีความสวยงามซ่อนอยู่จริงคืออย่างที่เราคุยกันตอนที่เราดูอะเนาะขนาดว่าชุดเซ็กซี่มากนะแต่เอมมี่ยังแสดงความเท่ออกมาให้เราเห็นว่าเนี่ยเป็นถูกผู้หญิงเท่มากขนาดถูกอีใส่ชุดข้างหลังที่ลุงบอกว่าลุงชอบอะที่เป็นปีกแล้วนั่นน่ะที่เหมือนปีกอะโอ้โหคือโคตรเซ็กซี่เลยนะเอาจริงๆชุดนั้นน่ะจริงเอมมี่ยังถ่ายทอดออกมาให้เราเห็นว่าอีตัวละครเนี้ยมันคือโคตรเท่เลยอะคือเหมือนอย่างที่มันจะทำให้ตัวละครผู้หญิงตัวอื่นๆคนอื่นๆน่ะรู้เลยว่าเราสามารถเข้ามาจีบคนผู้หญิงคนนี้ได้อะ อืมคือมันไม่ได้ดูว่าเอ้ยเขาจะชอบผู้หญิงหรือชอบผู้ชายนะไม่ต้องสงสัยเลยอะอะไรอย่างเงี้ยเลิศนะมันมันตะคาแรคเตอร์มันตะโกนน่ะเออแล้วอีกทางกลับกันคือก็มองให้เป็นความเขาเรียกอะไรมองเป็นผู้หญิงเซ็กซี่ได้ด้วยอ่ะได้ทูอินวันจริงเออถึงถึงบทที่เวลาเขาได้เขาเขาเข็มเรียกอะไรอะเลิฟซีนแล้วเออกันนะ เลิฟซีนก็เห็นทำท่าอย่างนี้ก็น่าจะใช่ทำท่าอย่างนี้ เลิฟลำเหรอซีคะนลำเหรอคะคือเดาเอาจากท่านะตอนแรกอ๋อเขาได้เข้าเข็มใช่ไหม ใช่โอ้เลิฟซีนก็มีความแบบเซ็กซี่แล้วแบบซีดิโตวส์มากเอโตอมากอืม จริงคือมันไม่ใช่การจูบแบบเด็กๆแต่เป็นการจูบที่เล่าร้อนใช่แล้วซีนเข้าได้เข้าเข็มอย่างที่เจ๊จุกว่ามันดูแบบโป๊มากทั้งที่มันไม่โป๊เลยนะเนาะโอ้ยการที่เขาเอาโคมือตรโปเออสอดเข้าไปค่ะแบบโอ้แค่นั้นน่ะโหแบโคบตรโปค่ะคือว้ายโป๊มากทั้งที่เสื้อผ้าอยู่ครบอ่ะนึกออกปะ ถูก คือโอ้การแค่เกี่ยวแล้วเนี่ยห้อยลงมาหน่อยนึงอ่ะเอมันแทบถออดไปหมดแล้วมันคือเออการเปลือยร่าแล้วงแล้โดยวว่าแล้วสกอร์ที่มันมาประกอบด้วยอะเจ๋อู้งมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ขายดคือแบโอ้บว่าเราเห็นแล้วว่าเขาทำอะไรกันน่ะคือเราได้ยินแค่ดนตรีเราก็จินตนาการได้ว่าเขาทำอะไรกันอยู่อ่ะ เรื่องของเรื่องคือจะยั่วกันไปถึงไหนวะเออจริงสุดเด็ดจริงมากอ่ะจริงแล้วมันก็มีความแพงอยู่ในนั้น ด้วยการเล่นของเขาเลิฟซีนมันดูแพงด้วยนะแล้วฉากประกอบในซีนอืมก็แพคืองพร็อพทุกอันไม่มีอะไรหล่นให้อืให้ดูมแล้วแปลกอืมอืมโหแล้วคอนโดคือแบบว่าชอบที่มีกระจกที่มองออกไปแล้วแบบเป็นวิวซิตี้ทากเลยวิวอะซิตี้วิวแต่ก็มีเขาเรียกอะไรนะตัวม่านไม่ใช่ม่านสิที่กั้นบังอะแล้วเป็นสีทองแล้วมันดูแบบโห แพงจริงอะไรแบบเนี้ยรู้ว่านี่แหละคือห้องไฮโซของจันฉันจะมูนของฉันอีกแล้วเออลุงก็ชอบคิดว่าคนหนึ่งชื่อซันอีกคนหนึ่งต้องชื่อโนโนมูนมูนะอะไรนอย่างเงี้ย ฉันก็เมื่อกี้จะมูนแล้วอ๋อจันโอเค แต่ก็แปลกดีเนาะพ่อแม่ตั้งชื่อลูกอ่ะคนหนึ่งชื่อภาษาอังกฤษคนหนึ่งชื่อภาษาไทยเนาะเลิศอ่ะ มันเป็นสระเดียวกันปะจันกับซันไงเหรออืมอ๋อไปเอาสระไม่ได้เอาชื่อความเออไม่ได้เอาชื่อเออ แต่ไปเอาสระ มันก็เลยแบบความคิดของเรามันก็เลยถ้าของนิดนึงถ้าจันทร์มันต้องคู่กับมูนเอ้ยซันมันต้องคู่กับมูนอะไรอย่างงี้เนาะใช่ถ้าจันทร์มันก็ต้องคู่กับอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยใช่ ถ้ามันเป็นเออเป็นดาวเออ เออถือว่าเปิด EP หนึ่งมาได้แบบว้าวว้าวเลยแล้วแบบอืมน่าดูน่าติดตามต่อจริงคือเรื่องอ่ะคงจะข้นพอสมควรเพราะใช่ ปมถ้าจากที่ดูนะคือแบบไม่มีอะไรน้อยเลยนะคือถ้าเราเดาเราคาดเดาน่าจะ
อย่างที่เราเดาเนาะว่าอาจจะทำให้แม่ตัวเองตุยหรือเปล่าในบ้านเอน่ะอารมณ์อนั้นอารมณ์นั้นเพราะว่าแล้วเสร็จแล้วอัก็รู้นนี้เราเดาสึกผิดจนอันนี้คือเราตัวตายเดาจากสรรพนามที่เขาเรียกแม่ใหญ่เนาะเราคิดว่าเอพ่ออน่าจะมีเมีย2 คนหรือไม่ก็คือมีใหม่หรือไม่ก็อะไรสักอย่างอ่ะแต่ดูแล้วเออ่ะคืออตัวตัวคีอ่ะไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่ใหญ่แต่ไม่รู้ว่าใช่กับพ่อใช่อ่ะเป็นลูกแท้ๆไหมอันนี้เพราะว่าอันนี้เขายังไม่อืพูดถึงมเขาพูดถึอืงแต่กับแม่มใหญ่เดี๋ยวนะเนาะถ้าเกิดว่าเป็นลูกเราเรียกว่าแท้ แม่ใหญ่แสดงว่าแม่ของคีต้องเป็นแม่ที่สองใช่อันนี้เราถูกไหมคาดเดาอาจจะเนาะแล้วก็เดาแต่จริงนะๆไม่แต่จริงถูกไหมๆคนทั่วไปที่เรียกแม่ตัวเองว่าแม่ใหญ่ก็มีไงมันมีหรือเพื่อนลุงหรืออ่ะเพื่อนลุเป็นงมีนะที่เรียกแม่ตัวเองว่าแม่ใหญ่อ่ะไม่ดิหรืออาจจะคือเข้าเป็นแบบใจไงนะเด็กกำพร้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมก็มีปะอืมอืมแต่ทีเนี้ยคือพ่อดันเรียกว่าพ่อเฉยๆไงเราเอเลยไม่มั่นอใจว่าจริงๆแล้วมันเป็นลูกเลี้ยงของพ่อของผัวเมียคู่นี้หรือว่าเป็นลูกของพ่อกับเมียกับอีกเมีกับแม่ยหนึ่งอะไรอย่างนี้เราก็ไม่เอรู้อันอนี้คือเราคาดเดาไว้ไปในเวนั้นว่าพ่อคือถ้าน่าจะมีครอบครัวถ้าสองบ้าน บ้านเพื่อนเจกเนี่ยก็ก็ถ้าเรียกว่าถ้าแม่ใหญ่ก็จะเป็นก็คือเป็นเหมือนเมียหลวงก็อ่ะเอาว่างั้นดีใช่กว่าใช่เออเออก็แล้วเสร็จอันเนี้ยคือแล้วก็จะมีอันนี้อาจจะเป็นบ้านเมียน้อยเอาว่าเออกันตามอันเนี้ยคือวิธีถ้าเราการเรียกเรามองแล้วกันในครั้งแรกที่เราได้ยินนะเออน่าจะเป็นเพียงบ้านใหญ่แน่ๆแม่ใหญ่เก็คือบ้านใหญ่ออแต่ตอใช่ไหม นแรกอะเราก็คิดว่าแม่ใหญ่กับคีอาจจะไม่ถูกกันสรุปก็คือเปล่าก็ไม่ใช่ค่ะเปล่าอีกก็คนดีรักกันเลดีอียกคือถ้าอย่างนั้นน่ะปมมันจะต้องอลังการดาวล้านดวงอยู่ใช่อีที่ฝันไว้ในใจพี่ฝนถือค่ะมีดใช่ไหมในฝันอ่ะไม่รู้ใช่ฉันว่ามีดฉันลองหาไปดูแต่ปมนั้นคือบอกเลยว่าถ้าสำหรับพี่ฝนตับแตกแน่นอนคือฉันเขาให้เห็นว่าถือมีดแล้วฉันก็กลัวว่าหรือจะพังมือแทงแม่เหรอหรือยังไงคือต้องเพราะว่ามีในาดงบอกว่าๆคือหนูไม่น่ากลับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะเออเใช่คือเหออมือนประมาณว่าเข้าใจว่าเป็นโจรขึ้นบ้านหรืออะไรอย่างนั้นหรือเปล่าแล้วก็เลยพังมือนู่นนั่นนี่อันนี้คาดเดาจินตนาการล้ำเลิศของพวกเราไปเนาะแต่เดี๋ยวมันต้องรอจะไม่ไหวเฉลอ่ะยเลยว่าเพคือราะปเอาจมอะไรริงทำให้นางไม่ยอมกลับบ้านเลยขนาดๆคือว่าแม่ถ้าเรารู้ปมเราอาจนางรักแม่จะตายได้ใหญ่อ่ะนะลุงคือขนาดจริงนางรักแม่ใหญ่อ่ะแต่นางไม่ยอมกลับไปเยี่ยมเลเยอะไร ออ คือมันจะต้องเป็นภาพที่ติดตากลับไปมันจะต้องเหมือนกับเป็นเขาเรียกอะไรนะกลับไปเห็นครามซีนอะอืจุดเกิดมเหตุใดๆแล้วเสร็จกลับไปแล้วมันก็จะเป็นภาพติดตาแล้วมันเออก็จะวนมันอยู่ในเป็นทรอมาลูปของนางไปเลยเป็นทรมาไปอะไรเงี้ยมันต้องใหญ่มากแสดงว่ามันต้องใหญ่มากตอนแรกเราก็คือคิดว่าแม่ใหญ่รังเกียจก็เลยไม่ยอมกลับบ้านเนาะตอนแรกที่พี่สาวชวนแล้วนางบอกว่าเราก็คิดว่าไปถึงแม่ใหญ่อาจจะไม่ชอบกูอะไรอย่างเงี้ยคือในเด็ก1 คนน่ะแล้วถ้าแบบทรมาใหญ่อย่างเงี้ยมันก็ต้องประอืมาณหนึ่งเลยแหละมถูกป่ะแต่พอคุณนมมาปุ๊บแม่ใหญ่ก็รักนี่หว่าแล้วคืองงอืมว่าปมอะไรถึงอะไรอย่างเงี้ยคือกลายเป็นว่าทีเนี้ยคือปมมันต้องอย่างที่บอกแหตละอนคุณนมปมมันต้องใหมานะญ่มากเรารู้ได้เลยนะว่าบ้านนี้ไม่ธรรมดา อืมเพราะสิ่งที่คุณนมเรียกคุณหนูปุ๊บมันจะรู้ทันทีเลยว่าบ้านจะเนาะต้องอลังเพราะโดยปกติคืไปอนดูมาละนมคือนมว่าเป็นมีดค่ะเป็นว้ามีดค่ะยเห็นไหมฉันดูแล้วมีไม่ผิดเลือดติดด้วยค่ะว้าเนี่ย ยคือไม่รู้ว่าพังมือฆ่าหรือไปเห็นว่าแม่ตัวเองโดนมีดเสียบอยู่แล้วไปดึงออกมาอันนี้เราเดาไปเนาะไม่รู้เวไหนอ่ะฉันว่าต้องฉันว่าถ้าถึงมือก็ต้องจ้วงเองละค่ะอืคือกายมกูฉันน่ะลุงดันคิดไปว่าหรือว่าคิดว่ามีโจรไงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะตอเอนกลับไปโหแล้วบ้านแล้วอาจจะนานๆกลับบ้านแล้วคิดว่ามีโจรขึ้นบ้านอะไรอย่างงี้ไงแล้วเรื่องดราม่าเขาน้ำตาแบบเนี้ยไว้ใจพี่ฝนเลยเอเอาเราอตายแน่ บแต่อกเลชมไปยแล้วเรื่องที่ติก็ต้องติอันนี้ก็ต้องบอกกันตามเรื่องอะไรคะพูดมาเลยค่ะซีเรื่องสีดค่ะเดี๋ยวส่งอืมไปถึงค่ะพี่ฝนคะ อะไรคะ พี่ฝนให้เขาย้อมสียังเรื่องย้อมไงคะสีค่ะ หน้านักแสดมันสงเท่ากับว่างเนาะสีขาวเลยค่ะมันสว่างจนหน้านักแสดงมันจ้ากลายเป็นสีไปขาวจนอืม เหมือนเอแบบรองอพื้นแล้วลืมแต่งหน้านึกออกไหมใส่รองพื้นแล้วลืมแต่งมันหน้าไม่มีติเขียนคิ้วเขียไม่นตาทามีมิติปากบนหน้า มันจมหายไปกับแบ็กกราวด์สีโดยโดยเฉโดยเฉพาะพาะซีนที่พี่เคคุยกับคุณมูนในห้องที่เรื่องการเช่าที่ในห้างในโรงแรมอะไรนั่นน่ะคุณแต่พคุณอซีนอจันทร์ค่ะื่นๆน่ะคุณจันทร์คุณมูน คุณมูนอีกแล้วค่ะ คุณจันทร์
แล้วเราลองแล้วลุงอ่ะมาลองสังเกตว่าซีนอื่นๆมีไหมมันมีนะซีนอมีื่นนิดหน่อยๆก็มีที่แบบนิดแต่หน่อยมันไม่ได้หนักเท่าซีมันไม่นนั้นใช่คือซีนนั้นน่ะหนักมากซีนหนักๆมันจะเป็นซีนที่เป็นห้องที่มีกที่มีระจกสีขาวเยอะๆอ่ะห้องกระจกห้องแล้วก็ข้างนอกแสงเข้ามาเยอะๆอะอืมแล้วก็แม่คือใหญ่ค่ะคือพร็อพในเรื่องอ่ะมันส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวขาวเนาะคลีแล้วนทีเนี้ยพอเขาทองเน้นสีขาวเข้าไปปุ๊บอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่ามันฟุ้งตอนแรกอ่ะลุงยังบอกว่าเอ้ยทำไมมันฟุ้งจังหรือว่ามันเป็นเรื่องเขาเรียกอะไรนะ ที่เป็นแฟลชแบ็กหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันเลยฟุ้งแต่ไปมามันก็ฟุ้งหมดเลยอืมมันอืมฟุ้งหมดเลยแล้วยิ่งซีนที่พออย่างที่เจ๊จุกบอกอะซีนที่เป็นกระจกตอนกลางวันโอ้โหใช่โอ้โหเกลี้ยงเลยกลายเป็นโหเนี่ยถึงลุงถึงบอกว่าเหมือนโตเนาะ อินเลยอะแต่งหน้าแบบว่าเหมือน ก็นี่ไงเทรนด์ใหม่พี่ฝนบอกก็นี่แหละโตอินแต่งมา ไม่เอาค่ะ คือหน้านักแสดงแข็งโป๊กเลยอะอย่างกับปูนปัตเตอร์อะนึกออกป่ะพอมันแข็งพแรงอมันขาวมากไปขนาดนั้นน่ะมันกลายเป็นอย่างนั้นแรน่ะงมาเอาจริง มันทำให้ไม่เห็นกล้ามเนื้อหน้าขยับเออมันเลยไม่เห็นสีหน้าของนักแสดงให้ไม่ชัดอ่ะไปดูเลยจริงๆแล้วซีคือโบนนั้นอ่ะท็อกซ์หนักมากงี้ป่ะเวอร์เป็นเรื่องการย้อมแหอ่ะละนิดหน่อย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 ซึ่ง อืม EP อืมหนึ่งอาจจะยังพอปรับทันเนาะเอถ้าอฟีดแบ็กเราไปถึงเนาะแต่เรื่องสนุกมากแต่เนื้อเรื่อชอบจริงงดีอย่างที่เราบอกอ่ะมันดำเนินเรื่องให้เราเร็วไม่ต้องคิดเยอะอ่ะ เออือมตอนแรกไอ้ที่เราเรื่องไอ้เนี่ยเรื่องรอยสักที่เราคาดเดาว่าพอพูดถึงรอยสักปุ๊บเดี๋ยวขึ้นคณิษฐาขวัญอยู่มาแน่ก็เอไม่ขึ้นอเอแล้วนางก็บอกอด้วยนะว่าเป็นเพราะพี่หนูเลยสักอันนี้เพราะพี่เป็นรักแรกของหนูจบเลยเจบเรื่องออเรื่องรอยสักไอ้เราก็นึกว่าจะอมพนันจบไปตอนแรกแต่เนาะเพียงแต่ว่ามันก็จะได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเอาแล้วปมมันจะเปลี่ยนมูดทันทีว่าสตอรี่บีไฮเรื่องพวกเนี้ยเออคืออะไรแล้วทีเนี้ยกลายเป็นว่าแต่หนูไม่บอกหรอกว่าเราเจอกันเมื่อไหร่เออให้พี่หนูไปนึกออกเอาก็แก้วเองมังกรอยู่นะหอะไรอนูลูย่างเงี้ยกมันคือมันไปมันดันไปเม็ดเรื่องอื่นน่ะเเรื่องนี้ออมันไม่เม็ดนะที่เราเอคาดเดาว่าเขาอจะเม็ดเรื่องรอยสักไปเรื่อยๆไปอีกเเป็นไงรื่อยๆล่ะอะไรอย่างเงี้ยเม็ดเรื่องอื่นแทนเอาเรื่องแต่เรื่องอื่นมาเม็ดแทนเรื่องก็เหมือนี้ชอบนเขาดักเม็ดเนอะหลังคนดูเหมือนกันนะ เพราะว่าเรื่องอยากอื่นรู้ว่าอะไรเหรอนะเขาไม่พูดไม่ถึงเลยนะรู้จ้ะเขามาพูดถึเองแค่เรื่องรออยสักเห็นป้าตั้งแต่แรกเลยรอยสักพูดถึงรอยสักแหละแต่ทีนี้เขาก็ไม่ยอมอธิบายกันมาจนจบพาร์ทจนจบอีพีอ่ะถึงมาเฉลยแล้วก็มีวิธีการเป็นเม็ดเรื่องเล่าเรื่องอื่นด้วยอะเก๋นะเพราะโดยปกติมันจะต้องใดๆใช่ไหมแต่อันนี้ก็คือให้รู้สึกได้ว่าแบบอยากรู้ใช่ไหมว่ารู้แต่กูไม่รู้เรื่องอื่นอยากรู้แต่เรื่องอื่นมากกว่าอีกกูเอาเรื่องอื่นไหมมึงสงสัยแทน ไม่แล้วเสร็จแล้วเรื่องสงสัยแทนมันน่ารู้มากกว่าหลักออยฉากอีกค่ะถูถูกเพราะพี่คือคนช่วยชีวิตหนูด้วยพูดประโยโอ้คนี้แสเอดงว่าอเฮ้ยอาจจะเจอกันในเรื่องอุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ช่วยอะไรอย่างนี้ชีวิตหนูมันมี รักแรกของหนูเป็นรักโอ้แรกขอเองหนูอแล้วอย่างที่เราตอนแรกเราเดาว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องสรุปแล้วอาจจะไม่ใช่รุ่นพี่รุ่นน้องอาจจะประทับใจจากการที่ไปช่วยกันมาแต่ไม่รู้ว่าช่วยด้วยสาเหตุอะไรรักแรกลืมยอะไรากค่ะเออะไรออะไรที่คนดูอยากรู้อ่ะจะชอบแบบไม่บอกแพรมมาให้หน่อยนึงอืมแล้วก็หลอกให้อยากแล้วแบบยังจากไปไม่บอกไม่หรอกเหมือน พี่ฝนเขาอ่านฟีดแบ็กมาเยอะไงก่อนหน้านี้เนี่ยเขารู้ไงว่าคนดูมันเห็นอันนี้แล้วมันต้องคาดเดามันต้องอยากรู้ในเมื่อมึงเอยากรู้ออกูเฉลกูบอกยเลยอะไรเงี้ยเออจะเฉลยนิดนึงนะเออเอแต่ยังไม่บอกอหมดแต่ก็ไปวางปมใหม่ต่อไง เอเออเฉลยนี้ปุ๊บอยากรู้อะไรปมต่ออีกล่ะอยากเลยรู้อะไรอีกล่ะแล้วพอเสร็จแล้วก็อ่า คือลำบากกูไงลำบากกูไงรอ7 วันไง ใช่อยากรู้อะไรอีกอยากรู้ชื่อน้องฟิล์มเหรอยังไม่ให้รู้ท่านก็ยังเออท่านก็อย่าเพิ่งรู้อะไรนะเราไม่จำเป็นต้องรู้กันเหมือนอันนู้นนั่นนี่เห็นปะตอนแรกไอ้เราก็ไม่แล้วมันก็เป็นมุกน้องฟิล์มที่เอาชื่อเจมาดึงเอาหรือเปล่ามาใช้อีนะกนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่เราบอกว่าเอ้เยเดี๋ยวเราจะได้รู้ออแล้วว่าน้องฟิล์มชื่อเจหรือเปล่าสรุปแล้วก็ไม่มีเฉลยอะไรอเออย่างงี้แล้วเสร็จยินแล้วมันก็ดีที่ไม่รู้มาดึงมาจักเลยมันดึงมาเป็นมุกให้ใช้อีกว่าก็ถ้าแค่วันแค่วันไหนก็ไม่ต้องรู้จักชื่อหรอกไม่เป็นไรเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยลุงเลิศดันคิดว่าเดี๋ยวต่อไปนางจะไปรู้ชื่อกันสองคนเนี้ยตอนที่นางรู้แล้วว่าน้องฟิล์มเป็นแฟนเก่า ก็อ้าวไม่แต่ว่าอันเนี้ยแอบเบาใจนะอันนี้บอกตามตรงคือตอนแรกที่เราดูในเทรลเลอร์อืมคิ้วแม่งเป็นสามเหลี่ยม อ๋อคือตอนนี้มันไม่เป็นสามเหลี่ยมไงแต่มันไม่เป็นมันดันมีมุสามเหลี่มซ้ายขวายมไง
มันเป็นซ้ายขวา แต่เพียงแต่ว่าตอนที่เราดูเทรลเลอร์อ่ะอีหาสามเหลี่ยมมึงต้องตีกันตายแน่นอนจำได้เลยนึกออกไหมแล้วแบบแต่ตอนดูเทรลเลอร์ลุงก็ไม่คิดว่าเป็นสามเหลี่ยมนะลุงก็คิดว่าเจกซ้ายขวา เจกเจกคิดว่าคิดเป็น สามเหลี่ยม 3 เหเพราะมันลี่ยมเหมือนกัน กลายเป็นฟิล์มกลายเป็นน้องฟิล์มกับบอนนี่เลยไงเพใช่ ราะแบบเออมีเฟลิร์ตไงพอมันมีเฟลิร์ตปุ๊บแล้วเสร็จแล้วกลายเป็นเอหมี่เป็นเซนเตอร์แทนแล้วเสร็จแล้วอุยชิบหายเออ อะไรอย่างเงี้ย คนสัมพันธ์ยุ่งเหยิงอีกแล้วหรืออะไรอย่างงี้ แต่ตอนนี้มันก็คงไปยุ่งเหยิงทีหลังแหละทีเนี้ยกลายเป็นว่าสองคนเนี้ยเขาเป็นเพื่อนกัน เราก็ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์เป็นเพื่อนไปถึงขั้นขนาดไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าดูโอ้แล้วมันน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดี อืม แต่ทีเนี้ยพออย่างที่บอกเลยพอรู้ความจริงขึ้นมาปุ๊บมันไม่รู้จะไปจบที่เวไหนไงก็ต้องรอดูกันตอนหน้า อืมโอ้107 วันนะคะทุกคนจ้าใช่แต่ไม่เป็นไรเรื่องสนุกจริง ก็เพราะเดี๋ยวว่าตอนนี้รอติดตามซีแล้วกัน รีส์ก็มี5-6เรื่องแล้วให้ดู ก็จากตอนนี้เป็นต้ไม่นไปซ้ำรก็สชาจะเจอติเลยเนอะ เอก็จะเจออกับเราเกือบทุกวันเนอะถูใช่ กพรุ่งนี้ก็เรื่องอะไรนะพรุ่งนี้ก็ พวกนี้เรื่องจุดจีบใส่จุดจีมูกค่ะบมันก็อีเป็นอีกเออรสชาติหนึ่งอีกแบบหนึ่งอีกรสหนึ่งมีไม่ต้องเนาะกลัวระหว่างรอเรามีอะไรให้เสพเยอะแยะถูกต้อง แล้วเนาะก็อาจจะมีเทปพิเศษใดๆให้อะไรติดสปอยอะตามก็ไรอีกเนี่ยสปอยอะไรสฝากปอยอะไรด้วยนะคะ ไม่ได้แต่ไม่ได้เทปพิเศษไม่ได้สไม่ได้บอกปอยค่ะ ว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ ไม่ได้เรื่องนี้ ค่ะ อย่าคาดหวังว่าที่เราพูดในเรื่องนี้แล้วเราต้องได้อพิเศื่นๆค่ะษเรื่องนี้ อื่นๆเรามีเทปพิเศษอื่นๆที่คือเราปล่อยไปแล้วก็มีแล้วก็กำลังจะปล่อยก็มีนะจ๊ะก็ถ้าอยากหวัให้งว่าพวกเราได้หมีโอกวังว่าาส เออก็ใด มากขึ้นในการไปไปสัมภาษณ์น้องๆไปเล่นเกมกับน้องๆมากขึ้นเนาะก็ๆใช่ฝากช่วยกันกดช่วยกันไลค์กดแชร์ Subscribe นะจ๊ะใช่ฝากเรียกโดยเพื่อนมา ถูกต้อง Subscribe ให้ด้วยมาดูนะจ๊ะกันด้วยไม่ใช่แค่เอซับสไครอต์ค่ะต้องดูคลิปด้วยใช่เนาะเราจะได้แบบมีผู้ติดตามมากขึ้นเราก็จะสามารถแบบอ่ะอาจจะมีโอกาสมากขึ้นในการที่ไปถูกสัมต้องภาษณ์น้องเจอกันๆมาให้น้อทุกคนนะจ๊ะงๆเนาะใช่แล้วอืเนาะมโอเคยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับกับเรื่องนี้เงาใต้พระจันทร์ Moon Shadow จ้ะวันนี้ EP 1จบแล้วนะแล้วก็ EP 2อาทิตย์หน้าฝากติดตามด้วยนะครับทีนี้ไปแล้วครับสวัสดีครัสวัสบดีครัสวัสดีคบรับบาบายย